Combined Joint Task Force Operation Inherent Resolve กองกำลังเฉพาะกิจร่วมผสมปฏิบัติการแน่วแน่จากภายในทหารนอร์เวย์ประจำการกองพันทหารช่างนอร์วีเจนหน่วยเฉพาะกิจ Viking Norwegian Engineer Battalion Task Force Viking จาก Combined Joint Task Force Operation Inherent Resolve ดำเนินปฏิบัติการฝึกการซักซ้อมที่อัลอัสซาดแอร์เบสอิรัก6 มีนาคม 2023 สมาชิกกองกำลังรบร่วมดำรงสภาพพร้อมรบเพื่อให้คำแนะนำช่วยเหลือและมอบอำนาจกองกำลังพันธมิตรได้ดียิ่งขึ้นในความพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อเอาชนะ ISIS The Engineer Battalion เป็นหน่วยสนับสนุนการรบที่จะทำให้กองพลน้อยเหนือ Brigade North ไปถึงได้ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็ตามหน่วยงานนี้มีกองร้อย4 แห่งทั้งตอนเหนือของนอร์เวย์และ3 กองร้อยทั้งตอนใต้ของนอร์เวย์ The Engineer Battalion ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญและทหารเกณฑ์ประมาณ800 นายและยุทธภัณฑ์ทั้งแบบยานรบทหารช่างยานขนส่งยุทธภัณฑ์หนักและยานขนส่งยุทธภัณฑ์เบานอกจากนี้ยังมีขีดความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่สเทิร์นน้ำสเทิร์นบกอีกด้วยกองพันสามารถสร้างสะพานลดทอนแยกสลายทำลายแนวป้องกันเครื่องกีดขวางและดำเนินการเคลื่อนย้ายข้ามลำน้ำคูดักรถถังหรือหลุม Gap Crossing ด้วยเรือลำเล็กและเรือข้ามฟากกองพันมีส่วนช่วยเหลือการเอาชีวิตรอดท่ามกลาง CBRN Chemical Biological Radioactive and Nuclear สารเคมีอาวุธชีวภาพกัมมันตภาพรังสีและนิวเคลียร์การก่อสร้างที่กำบังที่พักและสนามยิงปืนตลอดจนการฝึกพลซุ่มยิงและทหารช่างนอกจากนี้ยังมีหน่วย Military Engineering และเจ้าหน้าที่ในสถานที่อื่นๆภายในกองทัพเช่นกองบัญชาการร่วมหน่วยบัญชาการทางบกฟินมอร์กฝ่ายอำนวยการกองทัพบกกองพลน้อยเหนือกองกำลังพิทักษ์ชาติและกองทัพอากาศในอดีตทหารช่างถูกเรียกว่าฝ่ายสร้างป้อมค่ายประจำถิ่น Fortification และมีหน้าที่รับผิดชอบในการก่อสร้างและบำรุงรักษาป้อมปราการที่มั่นในปัจจุบันมีหน่วยต่างๆที่สนับสนุนหน่วยการดำเนินกลยุทธ์ในหมวดหมู่ของการเคลื่อนที่ต่อต้านความอยู่รอดและวิศวกรรม General Engineering ทหารช่างนอร์เวย์ทำให้แน่ใจว่ากองกำลังฝ่ายเรามีความคล่องตัวในการดำเนินกลยุทธ์บนสนามรบโดยดำเนินการเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิดสังหารและทำลายแนวป้องกันสิ่งกีดขวางการก่อสร้างถนนเข้าสู่พื้นที่และสร้างสะพานและเรือข้ามฟากพวกเขาให้การปกป้องและความอยู่รอดผ่านการพรางและตำแหน่งที่สร้างสิ่งป้องกันฆ่าศึกทหารช่างยังป้องกันการเคลื่อนไหวของศัตรูด้วยการใช้ทุ่นระเบิดและรื้อถอนการทำลายถนนและสะพาน Norwegian Engineers ได้รับการส่งไปประจำการวางกำลังทั่วโลกตั้งแต่ปี 1945 เพื่อเข้าร่วมปฏิบัติการของสหประชาชาติสหภาพยุโรปและเนโตในปัจจุบันมี Norwegian Engineers อยู่ในกลุ่มประเทศบอลติกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Enhanced Forward Presence ยกระดับกองกำลังเนโตต่อการปรากฏของกำลังส่วนหน้ากองกำลังทหารป้องกันและยับยั้งที่ส่งไปประจำการในแนวหน้าของพันธมิตรเนโตในยุโรปเหนือกลางและตะวันออกและในตะวันออกกลาง Combined Joint Task Force Operation Inherent Resolve ให้คำแนะนำช่วยเหลือและมอบอำนาจกองกำลังพันธมิตรจนพวกเขาสามารถปราบดาเอชหรือกลุ่มผู้ก่อการร้ายไอซิสได้ด้วยตนเองในพื้นที่ที่กำหนดในอิรักและซีเรียเพื่อที่จะกำหนดเงื่อนไขสำหรับกรอบความร่วมมือด้านความมั่นคงในระยะยาวสร้างความปราชัยทางการทหารต่อกลุ่มดาเอชในอิรักและซีเรียกองกำลังความมั่นคงอิรักกองกำลังความมั่นคงเคิร์ดและพันธมิตรของเราในซีเรียโดยการได้รับการสนับสนุนจากกองกำลังปฏิบัติการร่วมผสมปฏิบัติการ Inherent Resolve สามารถปลดปล่อยดินแดนที่เคยถูกดาเอชยึดครองได้อย่างไรก็ตามดาเอชยังคงเป็นภัยคุกคามจากการก่อการร้ายอยู่ตลอดเวลาพันธมิตรของเราจะรับประกันความปราชัยที่ยั่งยืนถาวรของกลุ่มดาเอชที่เหลือด้วยการสนับสนุนของ Operation Inherent Resolve ในอิรัก Iraqi Security Forces ได้แสดงให้เห็นว่ามีความสามารถในการป้องกันการกลับมาของกลุ่มดาเอชด้วยการดำเนินการเพียงลำพังและการส่งมอบการฝึกอบรมแนวร่วมที่อยู่ในอิรักเพื่อสนับสนุนกองกำลังพันธมิตรตามการเชื้อเชิญของรัฐบาลอิรัก ISF Iraqi Security Forces มีหน้าที่รับผิดชอบเต็มที่ต่อสถานที่และโปรแกรมการฝึกในซีเรียกองกำลังรบร่วมดำเนินการให้คำแนะนำผ่านการลาดตระเวนร่วมกับ SDF Syrian Democratic Forces
และกองกำลังผสมในการฝึกซ้อมร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปรึกษาของกองกำลังรบร่วมได้ฝึกอบรมและพัฒนา SDF ในเรื่องยุทธวิธีต่อต้าน IED ระเบิดแสวงเครื่องสำหรับการปกป้องกองกำลังและสังเกตเห็นถึงศักยภาพที่พัฒนาขึ้นในพื้นที่นั้นกองกำลัง SDF แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ได้รับการปรับปรุงในปฏิบัติการต่อต้าน Daesh ตัวอย่างเช่น SDF ได้ทำการจับกุมฆ่าศึกโดยเป็นกำลังรบฝ่ายเดียวปฏิบัติหน้าที่โดยมีความเสี่ยงสูงและดำเนินการยุติได้หลายครั้งปฏิบัติการเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของ SDF ในการป้องกันการกลับมาของกลุ่ม Daesh อีกครั้งการให้ขีดความสามารถของพันธมิตรทางทหารที่ยั่งยืนกองกำลังผสมกำลังสร้างศักยภาพของกองกำลังพันธมิตรเพื่อเอาชนะ Daesh ในอิรักและซีเรียขณะที่การฝึกตามแบบในอิรักทั้งหมดดำเนินการโดยชาวอิรักโดยได้รับการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์จากกองกำลังผสมผ่านกองทุนฝึกอบรมและอุปกรณ์ต่อต้าน ISIS เป็นมูลค่ากว่า $5,000 ล้าน ในปี 2020 กองกำลังผสมได้โอนฐานทัพจำนวน 8 แห่งให้ Iraqi Security Forces ควบคุมทั้งหมด 100%ซึ่งขณะนี้พวกเขาดำเนินการฝึกซ้อมโดยตนเองและปราบปรามปฏิบัติการของ ISIS ทุกวันตั้งแต่ปี 2014 Operation Inherent Resolve ได้ฝึกอบรมจัดเตรียมยุทธภัณฑ์และให้คำปรึกษาแก่สมาชิกกองกำลังความมั่นคงอิรักมากกว่า 240,000 นายรวมถึงกองทัพอิรักกองทัพอากาศและกองบัญชาการการบินอิรักตำรวจสหพันธรัฐหน่วยปราบปรามการก่อการร้ายหน่วยรักษาชายแดนตำรวจพลังงานและกองกำลังเพชเมอร์กาในปี 2019 กำลังพล ISF ได้เข้ารับการฝึกที่จัดโดยประเทศที่มีส่วนสนับสนุนกองกำลังผสมในอิรัก Operation Inherent Resolve ยังคงเพ่งความสนใจอยู่ที่การสนับสนุนปฏิบัติการของกองกำลังความมั่นคงอิรักและการสร้างศักยภาพของพวกเขาเพื่อบรรลุการเอาชนะ Daesh ให้ได้ในที่สุดเราจะยังคงทำงานอย่างใกล้ชิดกับพันธมิตรชาวอิรักของเราเพื่อสร้างศักยภาพในการปกป้องชายแดนเอาชนะกลุ่ม ISIS ที่เหลืออยู่ในอิรักและป้องกันการกลับมาอีกครั้งของ ISIS Daesh สูญเสียความสามารถในการเปิดฉากโจมตีอีกครั้งในอิรักแล้วสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทของ Iraqi Security Forces และความปรารถนาที่จะนำเสถียรภาพกลับคืนสู่บ้านเกิดของพวกเขาในซีเรีย Operation Inherent Resolve ดำเนินการปราบปรามพันธมิตร Daesh ร่วมกับกองกำลังประชาธิปไตยซีเรีย Syrian Democratic Forces รวมถึงความพยายามในการรักษาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในภูมิภาค Deir ez-Zor และฮาซาคาเพื่อป้องกันไม่ให้โครงสร้างพื้นฐานดังกล่าวตกไปอยู่ในมือของกลุ่ม Daesh อีกครั้งภารกิจของเราในซีเรียวันนี้ยังคงเหมือนเดิมกับตอนที่เราเริ่มปฏิบัติการครั้งแรกในปี 2014 นั่นคือเพื่อให้สามารถเอาชนะ ISIS ได้อย่างถาวรใช้ประโยชน์จากผลสะท้อนจากแนวร่วมที่แน่นแฟ้นกลุ่มพันธมิตรที่มีสมาชิกกว่า 80 ประเทศยังคงแข็งแกร่งและมุ่งมั่นและยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านขนาดและศักยภาพ Operation Inherent Resolve อยู่ในอิรักโดยได้รับคำขอร้องและอยู่ในซีเรียโดยมีอำนาจชัดเจนภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศเพื่อเอาชนะ ISIS Combined Joint Task Force Operation Inherent Resolve กำลังทำงานร่วมกับรัฐบาลท้องถิ่นภูมิภาคและหารืออย่างเต็มที่กับรัฐบาลอิรักซึ่งมีอำนาจอธิปไตยเหนือสิ่งอื่นใดและหน่วยงานระหว่างประเทศเพื่อช่วยให้อิรักนำเสถียรภาพมาสู่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้ง U.S. Army Video by Sergeant Julio Hernandez Edited by Benali Hunter